การสร้างโฟลเดอร์มื้อนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างโฟลเดอร์เนาะโอเคสำหรับการสร้างโฟลเดอร์จะมีทาง2วิธีในการสร้างโฟลเดอร์เนาะโอเควิธีที่1ในกรณีที่สอนอยู่นี้เนาะเขาจะเอาไปใช้อยู่ใส่ก็ได้เนาะโอเคถึงว่าเขาจะอยู่ในโฟลเดอร์ก็ตามหรือว่าอยู่ในหน้าแบบเดสก์ท็อปนี้ก็ตามเด้อใส่ได้หมดเนาะโอเคสมมุติคือตัวนี้เขาจะสร้างโฟลเดอร์นึงอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปนี้เนาะโอเคเพียงแต่เราไปคลิกขวาหรือว่าเราไปกดที่เบื้องขวาอยู่ในเมาส์เนาะโอเคมันจะออกหน้านี้ขึ้นมาให้เราเนาะจะออกหน้าตาแบบนี้มาให้เราหลังจากนั้นเนาะเรามาเลือกที่ตัวนี้เนาะโอเคมาที่ตัวนี้เด้อตัวที่เขียนว่า new นี่เนาะมาที่เมนูตัวนี้แล้วให้เรามาสังเกตทางเบื้องขวานะโอเคสังเกตทางเบื้องขวานี่เนาะอยู่ถึงสุดเลยตัวที่1เลยจะเป็นตัวสีเหลืองๆอย่างนี้เนาะเพิ่นเขียนว่าโฟลเดอร์นี้ตัวนี้จะเป็นคำสร้างที่เขาจะไปสร้างโฟลเดอร์เลยกดเข้าไปเลยเนาะกดเข้าไปเลยมันจะออกตัวนี้ขึ้นมาโอเคมันจะออกโฟลเดอร์นึงขึ้นมาให้เราถ้าว่าเราอยากเปลี่ยนชื่อมีแต่เรามากดที่นี่เลยเขียนชื่อใหม่เลยสมมุติว่าตอนนี้เราจะใส่ชื่อเป็น A B C เนาะเขาก็เขียนไปเลย A B C โอเคได้แล้วเขาก็กดเลยกดนี่หรือว่าเขา enter ก็ได้โอเคตอนนี้เราได้โฟลเดอร์ตัวนี้เนาะโอเคต่อไปให้แบบเก่าเลยคลิกขวามาที่ new และมาที่โฟลเดอร์ตัวนี้มาที่ตัวนี้นะมาที่โฟลเดอร์เนาะกดเข้าไปเลยมาฮอดจุดนี้นะถ้าว่าเราบ่อยากเปลี่ยนชื่อเราอยากเอาแบบนี้เลยก็ได้บ่เป็นอย่างโอเคมีแต่เราไปกด enter หรือว่าเรากดอยู่นี้ก็ได้นะแบบอยู่บนว่างเปล่านี่นะกดอยู่ใส่ก็ได้เนาะกดเลยมันก็ได้คือกันในแบบนี้เลยในกรณีที่เขาจะเปลี่ยนชื่อคืนเด้เขาจะเปลี่ยนไหนมีแต่เรามากดจึ้งหรือว่าเรามาเลือกโฟลเดอร์ตัวนี้เนาะโอเคคลิกขวากดที่เบื้องขวาเนาะอยู่ในเมาส์เนาะกดเลยแล้วเขาสังเกตอยู่นี่บ่เห็นบนตัวนี้นะตัวนี้อยู่ในไอคอนนี่เนาะเพิ่นจะเขียนว่า rename คือเปลี่ยนชื่อหรือว่าเรากดในคีย์บอร์ดเนาะอยู่ตัวคีย์ที่ว่า F2 นะตัว F2 น่ะจะเป็นตัวเปลี่ยนชื่อคือกันหรือไผที่ใช้ Windows 10 หรือว่า11ตอนนี้นะมาที่ตัวนี้เด้อตัวที่ show more options เนาะกดเข้าไปเลยแล้วมันจะมีคำสั่งอีกตัวหนึ่งที่มีอยู่ในนี้เนาะตัวนี้เขียนว่า rename ตัวนี้เป็นตัวที่เราจะไปเปลี่ยนชื่อคือกันหลังจากนั้นเนาะเรามาสังเกตตัวที่ตัวหนังสือหรือว่าหนังสือที่ในชื่อโฟลเดอร์เนาะมันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วเราก็มาเขียนชื่อตามที่เราต้องการสมมุติว่าตอนนี้จะตั้งชื่อเป็น image เนาะเป็นรูปภาพเนาะก็เขียน image เลยแล้วก็กด enter แป๊บนี้ก็ได้คือกันต่อไปเป็นวิธีที่2โอเคที่เราจะบ่ใช้เมาส์เนาะเป็นการที่เราใช้คีย์บอร์ดหรือว่ากดในคีย์บอร์ดเอาเพิ่นเอิ้นว่าเป็นการที่เราใช้ช็อตคัทคีย์เนาะช็อตคัทคีย์ก็คือตัวคีย์ต่างๆที่อยู่ในคีย์บอร์ดเนาะเรากดอยู่ในปุ่มตัวนั้นเอาโอเคแล้วบัดนี้การสร้างโฟลเดอร์เด้เราจะใช้คีย์ตัวใดกับตัวใดเนาะจื้อไว้เนาะการสร้างโฟลเดอร์มีแต่เราไปกดตัว control กด control shift แล้วก็ n โอเคตัว n เนอนะโอเคเราจะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ขึ้นอีกตัวหนึ่งมาอยู่นี่เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ control shift n เนอโอเคมันจะเป็นโฟลเดอร์ที่2กดอีกเทื่อนึงเนาะมันก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ที่3มาแบบนี้เราสามารถใช้ได้เนาะคีย์บอร์ดเราสามารถใช้ได้คือกันสำหรับการสร้างโฟลเดอร์ซึ่งตัวนี้เป็นการที่เราสร้างโฟลเดอร์อยู่ใน Windows เนาะโอเค